สวัสดีครับมาพบกับสุประเสริฐ Service DIY Channel นะครับช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศหรือแอร์บ้านนะครับเพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยเรายังไม่เคยได้พูดถึงเรื่องแอร์กันเลยสักครั้งหนึ่งพอดีช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเอาซะหน่อยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูปัญหาเบื้องต้นของเรื่องแอร์เนี่ยว่าทำไมมันไม่เย็นแล้วเราจะแก้ไขกันได้ยังไงเนี่ยเรามาดูเรื่ององค์ประกอบก่อนนะครับระหว่างตัวคอยเย็นกับคอยร้อนคอยเย็นก็คือตัวที่อยู่ภายในห้องของเรานะครับที่ทำให้เราเย็นนะครับกับคอยร้อนคือตัวที่อยู่ข้างนอกซึ่งจะประกอบด้วยคอมเพรสเซอร์แล้วก็พัดลมนะครับที่เรารู้กันอยู่นะฮะแต่ตอนนี้เรามารู้กันให้ลึกอีกนิดนึงเพื่อที่เผื่อว่าเราจะได้แก้ไขด้วยตัวเองเวลามันเกิดปัญหาจะได้ไม่ต้องถึงมือช่างนะครับลองค่อยๆดูนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยประกอบกันด้วยอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันจากตัวในเลยนะครับหรือคอยเย็นตัวที่ทำความเย็นให้กับเรานะครับเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตู้เย็นนะแอร์มันก็มีส่วนประกอบก็คือระบบไฟฟ้ากับระบบท่อเหมือนกันนะครับทุกอย่าง2 อย่างนี้ปกติก็เริ่มจากเรากดรีโมทนะครับกดเปิดปุ๊บสิ่งที่ทำงานอย่างแรกก็คือพัดลมตัวในนะครับจะเริ่มจ่ายลมออกมานะครับถ้าบานสวิงได้ตั้งไว้จากรีโมทให้ทำงานบานสวิงก็จะเริ่มทำงานด้วยนะครับถ้าเซ็นเซอร์น้ำแข็งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิปกติทุกอย่างทำงานปกติไม่ถึง3 นาทีตัวในหรือคอยเย็นเนี่ยก็จะจ่ายไฟ220นะครับหรือมีคำสั่งให้ตัวนอกทำงานก็คือเพื่อเริ่มทำความเย็นนะฮะพอเข้าใจนะครับจะอธิบายใหม่นะครับกดรีโมทปุ๊บพัดลมเริ่มมีลมออกมาบานสวิงทำงานสักพักไม่เกิน3 นาทีตัวนอกก็จะทำงานคอยร้อนจะทำงานนะครับแล้วความเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นส่วนคอยเย็นเนี่ยตัวในเนี่ยจะส่งคำสั่งหรือไฟออกไปเนี่ยก็จะผ่านทางแมกเนติกนะครับตัวเล็กๆหรือแมกเงียบหรืออะไรเนี่ยอยู่บนแผงวงจรของเครื่องนั้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นแอร์พวกตั้งได้แขวนได้เนี่ยมันจะมีแมกเนติกอยู่ที่ตัวคอยร้อนต่างหากไว้เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาพูดถึงแอร์ตั้งได้แขวนได้นะครับวันนี้เราจะพูดถึงแค่แอร์แบบติดผนังหรือวอลไทป์นะครับทั้ง2 อย่างนั้นนะเป็นแอร์แบบแยกส่วนหรือสปิทไทป์นะครับคือมันแยกส่วนระหว่างคอยร้อนและคอยเย็นไม่เหมือนกับพวกแอร์วินโดว์หรือแอร์หน้าต่างไม่ใช่วินโดว์โปรแกรมนะครับแอร์วินโดว์คือแอร์หน้าต่างที่มีทั้งคอยร้อนคอยเย็นอยู่ในตัวเดียวกันนะครับพอเข้าใจนะครับมีอยู่เท่านั้นนะครับคอยเย็นเมื่อส่งคำสั่งหรือไฟออกไปที่คอยร้อนแล้วคอยร้อนก็รับช่วงต่อคอมจะเริ่มทำงานนะครับพัดลมระบายความร้อนก็จะทำงานด้วยพร้อมๆกันเพื่อระบายความร้อนให้กับชุด condensing นะครับก็เรียกว่าชุด condensing เป็นแผงระบายความร้อนนะครับซึ่งเชื่อมต่อเป็นระบบท่อกันอยู่นะครับเมื่อท่อร้อนพัดลมก็จะระบายความร้อนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพัดลมตายเมื่อไหร่คอมน็อกระบายความร้อนไม่ได้ความร้อนจะขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูสาเหตุกันทีหลังว่ามันเป็นเพราะอะไรเราจะได้เจาะกันเป็นส่วนๆไปนะครับครับคราวนี้มาดูส่วนของคอยร้อนหรือตัวนอกนะครับคอยร้อนตัวนอกมันก็ประกอบด้วยถ้าพูดง่ายๆก็คือมอเตอร์2 ตัวนะครับมอเตอร์ตัวแรกคือหัวใจก็คือมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับหรือตัวคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นมอเตอร์ระบายความร้อนซึ่งเป็นพัดลมมีใบพัดนะจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็แล้วแต่ยี่ห้อนั้นๆนะครับนะมันจะบางครั้งก็มีมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาองค์ประกอบของคอยร้อนไม่มีอะไรมากนะครับหลังจากที่รับคำสั่งหรือรับไฟมาแล้วเนี่ยจากตัวในเนี่ยคอยเย็นเนี่ย
เมื่อมี220เข้ามาเนี่ยครับวงจรสตาร์ทมอเตอร์ทั้งคู่เนี่ยก็จะทำงานนะครับนะคอมก็จะเริ่มอัดน้ำยานะครับส่งเข้าระบบแล้วก็ก่อกำเนิดเป็นความเย็นเราคงไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นนะครับนะฮะพัดลมระบายความร้อนก็จะหมุนเพื่อที่จะระบายความร้อนไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นนะครับมีแค่นั้นเองแต่องค์ประกอบของคอยล์ร้อนเนี่ยปลีกย่อยสำหรับคอมแล้วก็พัดลมระบายความร้อนจะต้องมี C รันหรือคาปาซิเตอร์รันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยทีละตัวว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับการอธิบายนะครับหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องเอาวงจรมาอธิบายนะเผอิญว่าของจริงไม่มีเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำนานแล้วเรามาดูวงจรนะครับพอเราดูออกแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดูเครื่องอื่นๆได้ด้วยนะฮะเรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนเนี้ยไฟเนี่ย220โวลต์นะครับมารออยู่แล้วที่คอยล์ร้อนที่นิวตันนะครับถ้าสังเกตดูที่วงจรจะเห็นนิวตันมารออยู่ทั้งที่ตัวมอเตอร์ของคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตัวมอเตอร์ของพัดลมระบายความร้อนจากตัวในจะส่งคำสั่งหรือไฟออกมาสังเกตนะครับจะมีคอนแทคเล็กๆหรือบางทีเราก็เรียกแมกเนติกนะครับเป็นแมกเงียบตัวเล็กๆกินไฟตัวนี้ใช้ไฟ12โวลต์นะครับพอแผงสั่งไฟ12โวลต์มาปุ๊บคอนแทคแม่เหล็กก็จะดูดหน้าสัมผัสให้ต่อไฟลายนะครับไฟเส้นไฟเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปครบวงจรคอมเพรสเซอร์จะทำงานมอเตอร์ระบายความร้อนก็จะทำงานนะครับมันจะทำงานพร้อมกันนะครับไม่ได้ทำงานตัวใดตัวหนึ่งมีเท่านี้ง่ายๆนะครับคราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าแอร์บ้านเนี่ยทำงานยังไงนะครับจากคอยเย็นส่งไฟให้คอยร้อนคอยร้อนทำงานมีเท่านั้นจบเราก็จะข้ามมาดูอาการเสียกันเลยนะครับไม่ต้องเยินย่อนะครับพูดพร่ำทำเพลงเรามาดูกันเลยว่าอาการที่มันเสียเนี่ยแอร์ไม่เย็นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างทั้งจากตัวในคอยเย็นและตัวนอกคอยร้อนนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราจะสามารถที่จะ DIY ได้นะครับเรามาดูอาการแรกกันเลยครับอาการแอร์ไม่เย็นนะครับไม่มีไฟโชว์ที่หน้าปัดเลยรีโมทก็ปกตินะครับคราวนี้เรามาดูซิว่าตรวจเช็คอะไรเริ่มแรกเลยเราตรวจสอบรีโมทนะครับว่าตั้งไว้ถูกต้องไหมนะครับตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือคูลตั้งที่ความเย็นนะครับไม่ใช่ไปตั้งที่ไล่ความชื้นรูปหยดน้ำหรือตั้งที่พัดลมอะไรแบบนั้นนะครับนั้นมันไม่ทำงานครับนะต่อไปก็ดูเบรกเกอร์ซินะครับเบรกเกอร์เปิดไหมมีไฟมาจ่ายที่เบรกเกอร์หรือเปล่านะคัทเอาท์หรือตู้ไฟเนี่ยมันตกอยู่หรือเปล่าลองไปเช็คดูก่อนคราวนี้ถ้าเกิดเราเช็คแล้วเนี่ยเบรกเกอร์ก็ปกติรีโมทก็ใช้ได้นะครับเป็นปกตินะก็อาจเป็นไปได้นะครับว่าเป็นที่แผงคอนโทรลเองลองถอดออกมาดูซิว่าฟิลที่อยู่ในแผงคอนโทรลขาดหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ถ้ามีมิเตอร์วัดไฟก็วัดไฟซิว่ามีไฟมาเข้าแผงไหมอะไรแบบนั้นคราวนี้เราลองมาตรวจเช็ครีโมทกันง่ายๆก่อนนะครับบางท่านอาจจะรู้แล้วก็ถือว่าทบทวนบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละนะครับเปิดตำแหน่งกล้องถ่ายรูปแล้วเราก็เอารีโมทของเราเนี่ยที่จะเช็คว่าดีหรือเสียเนี่ยนะครับว่ามีสัญญาณออกมาไหมเนี่ยเอาไว้ใต้กล้องนะครับแล้วก็กดปุ่มตั้งแต่ปุ่ม power ไปเลยถ้าปกติเนี่ยมันก็จะมีแสงไฟวาบอยู่ตามจังหวะที่เรากดนะครับง่ายๆแต่ส่วนใหญ่บางท่านก็รู้กันแล้วนะครับอาการขั้นแรกก็เช็ค
ตามที่ว่านะครับตรวจสอบรีโมทดูซิรีโมทว่าฐานอ่อนไหมอะไรไหมนะครับเช็คให้หมดเอาง่ายๆก่อนที่จะปรึกษาช่างหรือเรียกช่างนะครับมีอีกนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องการเช็ครีโมทกับแผงว่าอันไหนมีปัญหาถ้ารีโมทเนี่ยกดไม่ติดเนี่ยเราก็ลองไปกดที่ปุ่มที่หน้าเครื่องนะครับที่ในคอยเย็นจะมีปุ่มให้กดอยู่นะครับเพื่อให้เครื่องเดินเวลาเราใช้รีโมทไม่ได้นะครับทุกเครื่องต้องมีนะครับปุ่มที่หน้าเครื่องกดปุ๊บถ้าเกิดเครื่องติดทำงานเนี่ยก็แสดงว่ารีโมทอาจจะเสียหรือตัวตารับรีโมทแผงรับรีโมทของแผงตัวไหนเนี่ยอาจจะเสียก็ได้ครับบางครั้งเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยมันมีแผงรับแยกย่อยออกมาต่างหากนะตัวนั้นก็อาจจะเสียได้นะครับอันนี้ติดท้ายไว้หน่อยหนึ่งคราวนี้เรามาดูอาการต่อไปนะครับอาการเปิดเครื่องติดแต่ว่าตัวในทำงานนะครับแต่ว่าไม่เย็นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องมาดูนะครับว่าอย่างแรกเลยมีไฟกระพริบที่หน้าปัดในคอยเย็นหรือเปล่าในตัวไหนนั่นนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเซ็นเซอร์เบาน้ำแข็งมีปัญหาหรือตัวจับอุณหภูมิมีปัญหาเพราะว่าพบเจอได้บ่อยในหลายๆยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นพานา LG Samsung นะครับเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดตัวเซ็นเซอร์พวกนี้เสียไฟหน้าเครื่องเนี่ยจะกระพริบตลอดเครื่องก็ไม่ทำงานนะครับหรืออาจจะไม่มีไฟจ่ายไปที่คอยล์ร้อนก็เป็นไปได้คราวนี้เรามาดูกันนะครับจะอธิบายช้าๆตรงนี้อาจจะทำความเข้าใจยากสักหน่อยหนึ่งแต่ค่อยๆฟังนะครับว่าจุดต่อของระบบไฟเนี่ยในบางเครื่องในบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะต่อแบบอย่างหนึ่งก็ได้หรือจะอาจจะต่อแบบอีกอย่างหนึ่งก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยเป็นของไดกินนะครับยกตัวอย่างของไดกินไฟเนี่ย220เนี่ยจะเข้าที่ตัวคอยล์ร้อนก่อนก็คือตัว outdoor นะครับแล้วจะจำไฟเนี่ยมาที่ตัวในคอยเย็นนะครับคือ indoor นะครับไฟ220เนี่ยจะมารออยู่ทั้ง2ที่นะครับแต่ว่าจะไม่ทำงานนะครับจนกระทั่งรอเรากดรีโมทตัวในก็จะเริ่มทำงานแล้วก็ส่งสัญญาณออกไปนะครับก็คือส่งไฟไปที่แมกเนติกที่คอยล์ร้อนนั่นแหละครับนะถ้ายังไงไม่เข้าใจไงเดี๋ยวคงต้องต่อกันที่คลิปหน้าเพราะว่าตอนนี้เครื่องเริ่มหลวนนะครับภาพที่โหลดเริ่มเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่เองอะไรแบบนั้นนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยกะว่าจะอธิบายให้จบภายในตอนเดียวตอนนี้คงไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวต้องมาเช็คเครื่องก่อนว่าเครื่องมันเป็นอะไรนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงต้องขอเช็คเครื่องคอมก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคลิปต่อจากนี้แหละนะครับนะกราบขออภัยครับนะสวัสดีครับ